ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งครั้งแรกไม่คิดว่าจะทำได้อร่อยขนาดนี้นี่ไม่ได้อวยตัวเองนะคือแบบเส้นก็เลือกมาดีแล้วทีเด็ดก็คือซอสที่ทำคือทำตามสูตรนี้เป๊ะๆก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตทั่วไปแหละสูตรนี้เป๊ะๆทุกคนอร่อยมากแต่ใครชอบเข้มข้นนะอย่าเติมน้ำเยอะของเราเติมแค่2 ทัพพีพอนะคะแล้วราดไปจุกๆแบบนี้คือเส้นเหนียวหนึบแล้วแบบโอ้โหมันเคลือบเข้าไปกับซอสอร่อยมากใครอยากกินลองทำตามสูตรนี้ง่ายๆเมนูนี้จะไม่อร่อยเลยถ้าเส้นไม่ดีนี่เลยทุกคนเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เหนียวหนึบและอร่อยที่สุดก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวดอกบัวบอกเลยว่าติดใจมาก